นิยามของคำว่าสไตล์ของผมก็คือความสบายใจ เราไม่แคร์ว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไงมันไม่สำคัญเท่ากับเรารู้สึกมองตัวเราเองยังไงหรือว่ารู้สึกยังไงกับเสื้อผ้าที่เราใส่ในวันนั้นมันสไตล์ใครสบายมันเนาะแล้วก็มันเป็นสปาร์กจอยส่วนตัวทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็สบายใจที่จะออกไปเผชิญวันนั้นหรือไปทำกิจกรรมที่มันเหมาะสมไปให้นิยามตัวเองก็มั่ว ว่าสไตล์ก็คือแบบว่าอะไรก็ตามที่วันนั้นใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจอยู่ข้างในสวัสดีครับผมกายจาก The Color Menswear แล้วนะครับผมก็เอพิโซดนี้ผมถือว่าเป็นเอพิโซดที่พิเศษมากๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะเป็นเอพิโซดที่พูดถึง Structural Journey ของบุคคลที่อยู่ในวงการที่เป็น policy maker นะครับผมซึ่งพูดถึงเรื่อง policy maker หรือการเมืองเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าหลายๆคนเนี่ยในสภาเนี่ยก็คือทุกคนก็คงใส่สูทหมดอยู่แล้วแต่จะมีผมว่าไม่กี่คนหรอกที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ในเรื่องของการแต่งตัวซึ่งโดดเด่นเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องของการใช้แต่งตัวเสื้อผ้าที่มีราคาแพงหรือฟุ้งเฟ้อแต่เป็นเรื่องของการแต่งตัวในความที่มีความเหมาะสมแล้วก็กับสถานที่แล้วก็กับเวลาด้วยนะครับผมซึ่งก็ขอสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับทิมพิธาพิมเจริญรัตน์นะครับสวัสดีทุกคนครับครับผมหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับผมครับสสพรรคก้าวไกลนะครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าขออนุญาตวันนี้ชวนคุณทิมมาคุยในเรื่องของท็อปิกที่อาจจะไม่ได้เป็นพวกฮาร์ดท็อปิกเหมือนที่ปัจจุบันคุณทิมคงต้องเจออยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับใช่ครับก็จะมาเชิญคุยเรื่องสไตล์มากกว่าให้เหมาะสมกับช่องเราก็เรื่องของอาจจะแต่นิดนึงกับเรื่อง creative industry ของประเทศไทยด้วยนะครับมีคุยกันได้หลายเรื่องครับมีเวลาได้ครับแต่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่จริงๆคุณทิมก็คือผมรู้แหละว่าคุณทิมก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวคือมันดูออกแล้วแหละตั้งแต่เราเห็นว่าการแต่งตัวการใส่เสื้อผ้ายังไงเงี้ยแต่ก็ไม่นึกว่าจริงๆก็สนใจตามติดรู้แบรนด์ที่เป็น niche เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับใช่อย่างนี้ก็อยากจะให้คุณทิมลองถามแล้วกันว่า evolution ของสไตล์ของคุณทิมเนี่ยมันไล่เป็นจุดไหนอย่างที่ตั้งแต่ผมคิดว่าน่าจะมี influence จากตั้งแต่สมัยเรียนด้วยแต่ว่ามันมีคนอื่นอะไรบ้างที่จาก experience ครับก็ตอนเด็กๆก็เรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับเป็นอยู่โรงเรียนอะไรครับเกาะเหนือเกาะใต้เกาะเหนือครับเกาะเหนือผมอยู่เกาะใต้ผมอยู่พูดไปเรื่องสั้นไม่เรายังไม่เป็นเพื่อนกันมาก่อนชอบอะไรคล้ายๆกันก็อยู่อะไรนะเนลสันผมอยู่แฮมิลตันครับผมแต่ว่าสมัยนั้นจริงเราก็ต้องแต่งตัวแบบผูกเนคไทใส่กางเกงขาสั้นโรงเรียนผมไม่มีเนคไทครับผมของผมเป็นแบบว่าแค่เจอร์ซี่สีน้ำเงินสีเทารองเท้าไม่บังคับก็รองเท้าแตะก็ได้เท้าเปล่าก็ได้หรือไม่ก็ใส่ถุงเท้าสูงๆขึ้นมาแบบนี้ใช่แต่อย่างนิวซีแลนด์ในงานอดิเรกมันก็มีอิทธิพลกับวิธีที่เราแต่งตัวนะสมัยนั้นนี่มันกรันช์เนาะมันแบบว่า Green Day Nirvana Pearl Jam Soundgarden อะไรพวกนั้นเขาก็ต้องย้อมหัวสีเขียวหน่อยใส่เสื้อวงไอเสื้อที่ผมสะสมที่รู้สึกว่าตัวเองชอบแฟชั่นแล้วสะสมอันแรกเลยเนี่ยคือเสื้อบกเสื้อเพลงเสื้อวงเมทัลลิก้าอินคิวบัสอะไรก็แล้วแต่ว่าไปมีอยู่ครั้งหนึ่งตลกมากเลยผมมีของ Sepultura เป็นเฮฟวี่เมทัลคนบราซิลเนาะแล้วก็เป็นเสื้อวงแต่ว่าเป็นเสื้อวงที่เหมือนกับเป็นเสื้อบอลของบราซิลสีเหลืองอะแล้วข้างหลังเขียนชื่อวงว่า Sepultura อย่างเงี้ยผมซื้อมา1,000 กว่าบาทมั้งผมไปเดินจตุจักรเนี่ยมีคนมาขอซื้อผม 6,000 กว่าบาทเลยนะเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยตอนเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆเนี่ยคุณจะเจอผมได้อยู่ที่จตุจักรไปหาซื้อเสื้อวงเก่าๆที่มันฟอกใช่ไหมผ้าแบบของใหม่ของเก่าก็ไม่เหมือนกันกับอีกอันนึงก็คือเสื้อยืดกากเพชรสัก22 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จะชอบถ้าเป็นแคชชวลไม่ได้พูดแค่เรื่องสูทอย่างเดียวใช่ก็จะเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็แน่นอนเราเล่นรักบี้ใช่ไหมนิวซีแลนด์เล่นรักบี้มันก็จะมีเสื้อรักบี้แล้วก็มีคอที่มันคนละสีกับสีเสื้อของเราเลยของเนลสันอะไรผมไม่แน่ใจแคทเทอร์บรีป่ะใช่ของผมไวท์แคทโตชีสมันก็จะมีเสื้อที่ใส่ประจำหรือนิวซีแลนด์ก็จะมีเซิร์ฟคัลเจอร์ใช่ป่ะสเก็ตบอร์ดคัลเจอร์ไอ้พวกยี่ห้ออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับมาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราซึ่งบางทีอย่างเมื่อกี้ไปเดินอีกร้านหนึ่งของทางเดคอรัมแล้วเห็นเสื้อผ้าเก่าๆมันก็จะมีความมาจากฮิปฮอปคัลเจอร์มาจากสเก็ตบอร์ดคัลเจอร์มาจากเซิร์ฟคัลเจอร์อะไรสักไหนแต่ว่าอาจจะทำให้มันคุณภาพคนละแบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราดนตรีหนังที่เราดูเนาะบางทีแบบว่า Lock Stock and Two Smoking Barrels อย่างเงี้ยหนังดีๆที่แบบมันโอ้โห
สไตล์แม่งคือแบบความสบายใจของเราที่มันมาจาก ใช่ อะไรก็ได้ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่มัน แล้วมันมาจากที่เราไม่รู้สึกตัวด้วย แล้วก็กลับมาที่ธรรมศาสตร์แล้วก็งานแรกก็คือเป็นวณิชธนากรเป็น investment banker ครับผม แล้วก็เป็น consultant สองอาชีพที่ท้าทายกว่าเป็นวัยรุ่นของผมมากเพราะว่าผูกไทยไม่เป็นตอนเด็กๆแล้วพอแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ในวงการ investment banking เนอะหรือว่าคนที่อยู่ในพวก management consultant ที่มันต้องเดินทางเยอะๆอะมันก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องฝึกใส่ไทยฝึกใส่สูทอะไรอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนก็ยังจำได้ว่าแบบไทยเส้นแรกๆนี่ก็คือเป็นพวกรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อน อ๋อ ให้ยืมมาใส่แล้วก็สอนผูกสอนอะไรใช่ไหมพอหลังจากนั้นมันก็เลยมีความจำเป็น เพราะว่าเราเดินทางทั่วโลกใช่ไหมครับแล้วก็ ครับผม ทำงานกับบริษัทเอกชนใหญ่ๆในประเทศไทยทำงานกับกระทรวงหลายๆกระทรวง ครับ เราอายุ21-22เนี่ยมันก็ต้องแต่งตัวให้มันเหมาะกับกาลเทศะนะครับ ฮะ แล้วก็ให้เข้าพวกก็ได้ เพราะงั้นเถอะแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยค่อยๆสะสมความเป็นตัวของตัวเองมาเรื่อยๆนะครับพอทำงานได้สักพักหนึ่งก็กลับไปเรียนปริญญาโทครับที่เมืองบอสตันซึ่งเรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง แล้วก็เรียนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจ 2 อันคู่กัน พอตอนนั้นก็ได้อิทธิพลได้เห็นความเป็นไอวี่ลีกเนาะแล้วก็ความเป็น preppy ของนิวอิงแลนด์เข้ามา ครับ พอมันมีงานกาล่าของมหาลัยมีอะไรต้องตัดสูทตัดทักซิโดก็ใช้บริการเขา มันก็เลยเป็นอันที่ 2 ออกมาเนาะ อ๋อ แล้วพอจบเสร็จปุ๊บก็กลับมาทำงานที่บ้านนะครับแล้วก็ทำบริษัทเทคโนโลยีอยู่แป๊บหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นนักการเมืองเนาะไอ้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เดินทางไปญี่ปุ่นเยอะมาก ปีหนึ่ง20 กว่าครั้งอะไรอย่างนี้ ครับผม ก็จะได้เห็นว่าโอเคได้เห็นcraftsmanship หรือว่าฝีมือความครีเอทีฟของคนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น Beams ไม่ว่าจะเป็น United Arrow อิเซตันแมนเพราะงั้นเถอะตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบเปิดความคิดใหม่ๆของเราจากที่มันแบบอนุรักษ์นิยม conservative brand เยอะๆ แล้วก็เป็น Ivy League แล้วก็มาเห็นความเป็น tailoring ความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมญี่ปุ่นเนอะ ครับผม แล้วก็พอมาเป็นนักการเมืองก็เริ่มเห็นการพัฒนาของอุตสาหกรรมมีพัฒนาการมาเรื่อยๆมันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเนอะ อย่างนี้ก็อยากจะให้คุณทีมอยากจะลองถามแล้วกันว่า evolution ของสไตล์ของคุณทีมเนี่ย ฮะ แต่ว่ามันมีเป็นอื่นอะไรบ้างที่จาก experience ของ ครับ ของ ก็ ท่ นอกจากกาลเทศะเนอะแล้วก็นอกจากการทำงานเนี่ยผมคิดว่าเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเรื่องการท่องเที่ยวก็มีผลกับ ครับผม กับสไตล์และในนิยามของคำว่าสไตล์ของผมก็คือความสบายใจ อืม สไตล์มันคือไม่ใช่เป็นแฟชั่นสไตล์มันไม่ใช่แค่ว่ายี่ห้อเป็นยี่ห้อไหนแต่ว่ามัน ใช่ ความสบายใจของเราที่ได้ใส่ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ ครับผม อารมณ์ของเราแต่ละวัน ฮะ ขึ้นอยู่เกี่ยวกับกาลเทศะด้วย แต่ว่าการได้ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่เนี่ยแน่นอนนะคือเราไปเที่ยวอิตาลีเราไปฟลอเรนซ์แล้วเราก็ไปนาโปลีแล้วเราก็ไปมิลานเราก็จะเห็นนะว่าความแตกต่างหลากหลายมันเป็นยังไงไปเที่ยวเม็กซิโกก็จะมีความหลากหลายของเสื้อผ้าหรือความเป็นนีออนคัลเลอร์ของเขา ครับผม ใช่ไหมมันก็ทำให้เราได้รู้จัก ครับผม อะไรที่เราไม่ได้คิดมากขนาดนั้น บางที ครับ เราแค่คิดว่าใส่แล้วมันพอดีตัว อืม ผ้าซูเปอร์ฟาย130 แล้ว ครับผม ฟูลแคนวาสแล้วเราพอใจกับการแต่งตัวแบบนั้น อืม อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้เบื้องหลังของแต่ละที่แต่ละอย่างที่มันมาอยู่บนตัวเราอ่ะ อืม มันเลยทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้นเนอะ ครับ กับการแต่งตัวแล้วเราก็ มี story รู้สึกมี แบบว่า ความมั่นใจรู้สึกสบายใจมากขึ้นถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้เลยนะว่าอะไรเป็นอะไรเนอะแต่ว่ามันเป็นสปาร์กจอยส่วนตัวที่ ครับผม ที่ทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็สบายใจที่จะออกไปเผชิญวันนั้น หรือไปทำกิจกรรมที่มันเหมาะสมเข้าไป เราไม่แคร์ว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไงเท่ากับมันไม่สำคัญเท่ากับเรารู้สึกมองตัวเราเองยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงกับ ครับ เสื้อผ้าที่เราใส่ในวันนั้น ผมรู้แหละว่าคุณทีมก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัว คือมันดูออกแล้วแหละตั้งแต่เราเห็นว่าการแต่งตัวการใส่เสื้อผ้ายังไงเงี้ยแต่ก็ไม่นึกว่าจริงๆก็สนใจตามติดรู้แบรนด์ที่เป็นนิชเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ย ครับ ซึ่ง ใช่ ซึ่งก็เซอร์ไพรส์ทางผมเหมือนกันอะไร อ๋อ เงี้ยนะครับ ครับแบรนด์ไทยก็น่าสนใจเยอะนะ ใช่ สำหรับ ครับ menswear ในช่วงนี้ผมก็ตื่นเต้นคึกคักกันพอสมควรอย่างเช่น ใช่ ตอนที่ จะถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง โควิดมา ในปัจจุบันกับmenswear หรือว่าอินดัสทรีในเมืองไทยอะไรเงี้ยครับผมอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่ามีศักยภาพ แต่ก็คิดว่ายังไปได้ไกลอีกเยอะ ใช่ ก็ยังมี ใช่ ความท้าทายถ้ามีการที่จะสนับสนุนนะเพราะผู้ประกอบการ SME ไทยอย่าง JBB อย่าง น่าจะเป็น Linen Works ครับผม อย่าง Diplomat อ่า ใช่ไหม ใช่ Bob Your Uncle Bob คุณ Your Uncle อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะรู้จัก
แรคคูนของท่านกางเกงเขาใช่ไหมผมก็มี ก็เป็นช่วงที่พอรู้จักได้มากขึ้นก็เพราะว่าเทคโนโลยีมันช่วยนะครับแล้วก็แต่พอได้รู้จักพวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แพ้รุ่นตอนเราสนใจเรื่องนี้มากๆผมคิดว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นมันไม่ได้เป็นเรื่องของสไตล์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม peripheral ที่อยู่ข้างหลัง craftsmanship ของคนไทยที่ทำในเรื่องแบบนี้ไม่แพ้คนเกาหลีไม่แพ้ญี่ปุ่นแน่นอนพวกตอนที่มันมีแบรนด์อิตาลีมาสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นคนเอาเข้าให้แก้ให้อะไรนี่ก็คนไทยเท่านั้นก็คือเป็นคุณป้าคนไทยเท่านั้นที่เป็นที่เบลนี่หรือคีตันให้ความเชื่อถือนะแล้วคนพวกนี้ก็คือเป็นคนที่ใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยที่ถ้าเราสนับสนุนปลายน้ำอย่างยี่ห้อไทยไปได้เหมือนอย่างที่เกาหลีทำได้เนี่ยผมก็หวังว่าไอ้แรงงานหลักๆเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทำต่อไปได้เพราะว่า global fashion industry ทุกวันนี้มัน 1.7 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นของผู้ชายไปแล้วก็ 0.5 ประมาณเกือบ 30% ที่มันเป็นของ men's apparel เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ยังมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเยอะพอสมควรแล้วทั้งหมดทั้งปวงนี่มันก็ไม่ได้แค่เสื้อผ้ารองเท้ามันเป็นน้ำหอมอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าได้รับการสนับสนุนดีๆเนี่ยผมว่ามันก็ไปได้ไกลใช่คือหลังจากที่เราได้เปิดร้านทั้ง2ที่นะมีที่ไทยแล้วก็ที่สิงคโปร์ด้วยคือพอไปแล้วเรารู้เลยว่าคือจริงๆผมว่าคนไทยอาจจะผมว่าไม่แพ้แน่นอนในเรื่องของฝีมือใช่ไหมฝีมือหรือว่าเรื่องของผมว่าพวก creative side ของคนไทยเนี่ยยังไงไม่แพ้ regional อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนไปคุยท็อปิกที่เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรม creative ของเมืองไทยบ้างแล้วดีกว่าเผื่อจะได้ต่อเนื่องจากที่เราพูดถึงเรื่องของแบรนด์ไทยไปแล้วว่าจะมี potential บ้างเนี่ยผมคิดว่าคุณทิมเนี่ยมองว่าอุตสาหกรรม creative เมืองไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างและจะไปยังไงต่อได้บ้าง public sector เนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรกับเขาได้บ้างก็คือสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวกอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นด้วยเรื่องอะไรด้วยเนี่ยมันทำงานของมันโดยตัวของมันเองไม่ได้คือเราต้องหาวิธีที่จะต้องทำแบบบูรณาการแล้วก็อินทิเกรตขึ้นมาได้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างอิตาลีกับ culture ของเขาหรือเกาหลีที่เขาผูกเข้ากับอุตสาหกรรมบันเทิงของเขาไปในตัวเดี๋ยวนี้ที่เกาหลีนอกจากที่เรายี่ห้อที่เราคุยกันพวก B&T Taylor พวก SCC เนี่ยผมเห็นว่ามีความต้องการที่จะทำแบบ fast fashion สู้กับ Uniqlo แล้วด้วยนะแต่เขาสามารถที่จะกระโดดได้เร็วมากกว่ายี่ห้ออื่นในประเทศอื่นเยอะเพราะว่าเขามี creative industry มีดารามีนักร้องของเขาที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้วมาเป็นพิธีมาเป็นคนที่โฆษณาเสื้อผ้าแล้วนะให้เขาพออุตสาหกรรม creative อุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวมาบวกกับแฟชั่นเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น1+1ไม่เท่ากับ2เป็นซีนาร์จี1+1มันจะกลายเป็น3ทันทีแล้วเขาก็จะสามารถที่จะก้าวกระโดดไปได้ด้วยดีตอนที่กงยู่ใส่ Prince of Wales Double Breast ออกมาเดินออกมาในฉากละครอะไรของเขานะมันเลยทำให้เฮ้ยไม่ธรรมดานะประเทศนี้อุตสาหกรรม menswear เขาไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปแค่ญี่ปุ่นอังกฤษหรืออิตาลีอย่างเดียวแสดงว่าเขาก็มีวิธีคิดมันสามารถที่จะผนึกกันจนทำให้อุตสาหกรรมนั้นเป็นไปได้อันนั้นคงเป็นอันที่หนึ่งที่ว่าคงจะปล่อยให้อุตสาหกรรมแฟชั่นเท็กซ์ไทล์การเมนต์ไทยไปคนเดียวไม่ได้มันต้องมีอะไรไปดึงก่อนใช่มันต้องมี creative industry มันต้องมีวัฒนธรรมมีอะไรที่จะดึงพวกนี้ให้เกิดแบรนด์ขึ้นมาได้เร็วขึ้นพอเรามีปลายทางแบรนดิ้งมาแล้วอุตสาหกรรมพอเป็นที่นิยมในระดับโลกแล้วเนี่ยมันก็ต้องกลับมาดูที่หลังบ้านกลับมาดูที่ช่างเย็บช่างดุลช่างตัดผ้าพวกคนที่ออกแบบดีไซเนอร์ต่างๆที่โดนละเลยมานานปากกัดตีนถีบมานานใช่ไหมเวลาจะไปเป็นระดับโลกได้เป็นคุณถากูลเป็นแบรนด์ไทยที่ไปได้ไกลแบบขนาดมิเชลโอบามาใส่เนี่ยเขาปากกัดตีนถีบไปด้วยตัวเองคือจะไปแข่งอะไรที่มิลานแข่งอะไรเนี่ยเขาก็ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินมันไม่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งออกของประเทศไทยอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้มีแบบเหมือนอย่างที่ประเทศอื่นเขาพยายามที่จะแบบว่าโอเคทำได้มีฟันได้อะไรเงี้ยโซแฟชั่นวีคกับ Bangkok Fashion Week ก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเมื่อมองที่สร้างดีมานด์ได้ก็ค่อยกลับมาดูที่ supply สร้างอุปสงค์ได้ก็กลับมาที่อุปทานพอกลับมาที่อุปทานปุ๊บเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไม่ใช่แค่คนที่เสพแฟชั่นหรือคนที่ใส่แฟชั่นแต่ว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังกระดุมทุกเม็ดที่โดนเย็บการที่มีการขึ้นแพทเทิร์นกันอะไรทั้งหลายซึ่งอย่างที่รัฐบาลฝรั่งเศสทำกับ Chanel อย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นสถาบัน
ที่รวม craftsmanship ทั่วฝรั่งเศสไม่ให้มันหายไปใช่ไหมวิธีเข้าไหลเข้ายังไงทำปกทำลับเปลทำยังไงให้มันโค้งเข้าอะไรทั้งหลายเนี่ย ครับผม คือมีสอนแล้วก็ทำให้ keep the craft craftsmanship ของคนฝรั่งเศสของคนที่ถึงแม้ว่าจะทำให้ Chanel หรือไม่ทำให้ Chanel ก็ตามเนี่ยมันไปต่อได้ไอ้ตรงนี้มันใช้คนมหาศาลพอใช้คนมหาศาลมันก็จะสามารถกลายเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของปากท้องได้ ซึ่งพอมันมีแบรนด์มีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถมี value ขึ้นมาแล้วก็สามารถจะได้ราคาไม่ใช่แค่เป็นแค่ sweatshop หรือว่าให้ ใช่ ยี่ห้อต่างประเทศ ผู้ผลิตอย่างเดียว มาใช้แรงคนไทยแล้วก็มีค่าเหงื่ออยู่มากแต่ก็มันก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ด้วยมันก็เป็นทั้ง craftsmanship ด้วยมันก็ต้องเป็นความละเอียดประณีตของคนไทยด้วยคนปากกากยอคนชาติพันธุ์คนมงเอาลายของเขามาใส่อยู่ในเสื้อแล้วมันก็ยูนิคก็คือตัวเดียวในประเทศไทยไม่มีใครทำอีกแล้วเขาปักอยู่ 7-8 ปีขึ้นไปอยู่บนภูเขาไฟฟ้ายังไม่มีขาย 20,000 มีคนซื้อได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาก็คือ indigenous economy มันก็ไม่ต่างกันจากที่แบบฮาวายทำหรือว่านิวซีแลนด์ทำกับมารีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งถ้าเราทำอย่างโปรโมทอย่างนี้ไปได้ดีเนี่ยจริงๆเสื้อ 20,000 จริงๆ value มันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันพุชจริงๆแล้ว value มันก็มาจากเวลาถ้าเราไฮเทคไม่ทันเขาในเรื่องอุตสาหกรรมในเรื่องอะไรเงี้ยอย่างน้อยไฮทัชเนี่ยมันต้องมาให้ได้เพราะผมรู้ว่าเมืองไทยเองอะถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเรามี constraint อยากลองดูในมุมมองคุณพิธาว่าสมมติในเรื่องของคิดว่าถ้ามีน้ำหนึ่งหยดถ้าหยอดลงไปปุ๊บเนี่ยอันไหนมันจะกระจายได้เยอะที่สุดถ้าจะบอกว่ามันมี constraint มันก็มีแต่ถามว่าถ้ามัน man made ไหมมันก็ man made ถ้าเราจะเอามันออกเราก็ทำได้นะที่ถ้างบประมาณรีดไขมันในสิ่งต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็เอามาสนับสนุนอุตสาหกรรมที่มันเป็น soft power จริงๆใช่ไหมมาสนับสนุนหนังไทยมาสนับสนุนละครไทยมาสนับสนุนนิยายไทยแล้วก็ดนตรีไทยตอนนี้ก็สุดยอดมากเป็นวงดนตรีใหม่ๆอะไรพวกนี้หลายๆยี่ห้อหลายๆอันเนี่ยเขาก็สามารถไปได้ด้วยตัวของเขาเองก็เยอะกระทรวงพาณิชย์ก็มีส่วนที่จะช่วยได้เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดก็คือเพิ่มงบประมาณให้แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ให้บ่อยมากขึ้นในการที่รัฐบาลสนับสนุนให้ต่างชาติได้รู้จักกับยี่ห้อของคนไทยมากขึ้นครับผมการทำแบรนดิ้งประเทศไทยผมว่าสำคัญมากนะถ้าเราทำแบรนดิ้งไทยแลนด์ได้สำเร็จ Modern Thailand ให้ได้สำเร็จเนี่ยทุกอุตสาหกรรมเนี่ยมันเหมือนกับยกระดับขึ้นไปในตัวของมันเองไอสินค้าต่างๆในที่เราทำแบบจุลภาคยี่ห้อไทยไปต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอดูแลเรื่องรัฐสวัสดิการของศิลปินไม่ใช่ศิลปินต้องปากกัดตีนถีบถ้าคุณทำแบรนดิ้งอย่างเดียวไม่มีคอนเทนต์ก็ไม่ไปคุณมีแต่คอนเทนต์อย่างเดียวไม่มีคนเอาส่งออกให้มันก็ไม่ไปถ้าเกิดมันครบทั้งวงจรนี้ก็คือต้องมีไปได้ ecosystem ที่มันระบบนิเวศใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ขาด creative industry fashion industry ของเมืองไทยเนี่ยในอนาคตเนี่ย idealistically เนี่ยเป็นยังไงมีความหลากหลายผมอยากเห็นความหลากหลายในอุตสาหกรรมแฟชั่นนะครับแล้วก็อยากเห็นเสน่ห์ในความตัวตนของความเป็นไทยที่แบบ outside in ไม่ใช่ inside out outside in ก็คือเหมือนว่าอยากจะเห็นความเป็น contemporary ของเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายมากขึ้นผู้ประกอบการไทยจะมีความหลากหลายได้มากขึ้นมันก็คือต้องเริ่มอย่างแบบ decorum นั่นแหละก็คือเอาของแต่ละต่างประเทศมารวมกันจนกระทั่งมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการไทยหรือว่าแฟชั่นดีไซเนอร์ของคนไทยในการที่จะพัฒนาตัวเองไปด้วยถ้าเกิดเรากีดกันแล้วก็บอกว่าต้องเป็นของยี่ห้อของคนไทยใครใส่ยี่ห้อต่างประเทศถือว่าไม่ดีเนี่ยนั้นมันก็ไม่ใช่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีความหลากหลายทั้งสำหรับวัยอายุสำหรับสไตล์สำหรับเนื้อผ้าผมก็คิดว่าแบบภาพที่เห็นก็คือแบบเราภูมิใจที่จะใส่ของคนไทยเพราะว่ามันมีหลากหลายให้เราเลือกมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็ยังเชื่อว่ายังมีน้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวที่กำลังตามหาความฝันที่เขาชอบอยู่ก็หวังว่าจะเป็นคนที่จะทำให้อุตสาหกรรมแฟชั่นไทยในอนาคตมีความหลากหลายแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีตัวของตัวเองมีลายเซ็นเป็นของตัวเองในอนาคตนี่มาเป็น off topic บ้างแล้วเป็นเรื่อง topic แบบ relax กันบ้างผมว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณทิมเนี่ยมีถ้าเป็นพวก essential items ของการ styling เนี่ยมีอะไรบ้างที่มันต้องติดตัวแล้วสำหรับว่าหลายๆคนที่ก็อยากจะชอบคุณทิมในการแต่งตัวมากอะไรเงี้ยนะครับมีไอเทมอะไรบ้างที่เป็นแบบสไตล์ไอเทมของคุณทิมถ้า essential ก็ essential แต่วันนี้ไม่ได้ใส่มา ก็อย่างเช่นก็คงเป็นนาฬิกาทั่วไปที่ใส่แล้วก็น้ำหอมที่ทำให้เรามั่นใจอะไรประมาณนี้ที่เหลือก็คือเป็นตามปกติไม่ได้พิเศษก็ต้องมีเน็กไทอยู่แล้วมีเสื้อเชิ้ตอยู่แล้วมีสูทอยู่แล้วมี pocket square อยู่แล้วประมาณนั้นมากกว่า
เคยตัดตอนเด็กๆตอนเริ่มใหม่อะตอนที่มันฟิตติ้งครั้งแรกมันก็โอเคอะแล้วพอตอนหลังทำไมมันออกมาเป็นมนุษย์ลุงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณไปที่ร้านเลยแล้วคุณก็รู้ทันทีว่าคุณชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยไม่ได้ตัดกับคนอื่นเขาแต่อย่างชุดซัพพลายอย่างพินิพาม่าพี่ก็เป๊ะเลยไม่ต้องแก้เลยมาถึงแล้วมันเป๊ะพอดี ก็หุ่น มันก็ หุ่นนั่นอยู่แล้ว พอดี อยู่แล้ว กับนั่นอยู่ ไม่ต้องแก้อย่างเงี้ยโชคดีอย่างเงี้ยโชคดีไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ใช่ แล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นคนเพอร์เฟกต์เวอร์ขนาดนั้นไงไม่ใช่แบบไอ้แค่บางทีมีรอยย่นตรงข้างหลังนิดนึงนี่แบบรับไม่ได้หรืออะไรไม่ได้กูแก้เท่าที่แก้ได้ ไม่รู้คุณทีมพี่ทีมเหมือนกันหรือเปล่าว่าแบบบางทีเรามี exposure ที่ต่างประเทศแล้วอะผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเหมือนกับรู้สึกว่าเรามีโอกาสปุ๊บอะเราก็อยากจะไปลุยอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง คือมันก็ อะไรเงี้ย คือของคุณนะคุณมี secret sauce ของตัวเองแล้วนะ พอมันมี secret sauce เนี่ยมันก็สามารถที่จะมีความสามารถในการสร้างความต่างหรือมีขีดความสามารถในการแข่งขันมี competitive advantage มี differentiation ที่เราไปได้แต่ว่าผมก็ยังอยากสัมภาษณ์คุณนะ ว่าในมุมมองคุณคิดว่า secret sauce มันคืออะไร พี่ถึงวัดตัดตัวครั้งล่าสุด 5 ปี 4 ปีที่แล้ว กี่ปีครับพี่ แล้วครั้งเดียวในชีวิตด้วยปกติผมไม่เคยตัดเลย โอ้จริงเหรอครับ ใส่ปุ๊บมันได้แล้วมันได้เลย อ๋อ ผมตอนดูประชุมสภาเนี่ยครับผมดูคุณทีมแบบแต่งตัวก็ดีสุดเลยนะสำหรับผมที่ผมดูแบบวัยรุ่นคนหนึ่งดูนะผมว่าก็น่าสนใจ รู้สึกถึงความแอบซนบางอย่าง ใช่ อยู่ ต้องนั่นงั้นมันก็รู้สึกน่าเบื่อ รองเท้าไทยหรือปกเสื้อเชิ้ตอะไรอย่าง ข เงี้ย อ ค สั รั ก บ นิดขอสักนิด นั่นแหละ แต่ผมบางทีผมเห็นแบบพินตรงปกพินคอล่า นี่ก็พิน ใช่ ผมว่าก็เท่กว่าคนอื่น คนอื่นเขาก็จะมาถามแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกแต่อธิบายไม่ถูกว่าเพราะอะไรก็ค่อยเฉลยว่าอ๋ออันนี้มันเด้งขึ้นมาเพราะอย่างนี้พี่ เวลาคนมองคนก็จะได้มองสูตรมันต้องมองที่ตรงนี้กับมองหน้าอกก็เลยต้องแหละอะไรอย่างเงี้ยเกิดมาไม่เคยค้นหาเลยคือเห็นแล้วมันใช่ เห็นแล้วมันใช่ ดูหนังแล้วมันใช่ดูแมกกาซีนแล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ก็โคตรไม่มีความหมายเท่าไหร่เรารู้ของเราอยู่คนเดียวอะคนเขาแยกไม่ออกหรอก110 130 150 จริงเรื่องอย่างนี้หลายๆเรื่อง มันก็คงเป็น ก็ ความ รวมๆกัน เป็นความสุขใจส่วนตัวของผู้ชาย ผมขอเปิดที่แบบเปิดรูปพี่ทิมบางรูปในสภาแล้วเผื่อให้ทิมพูดหน่อยว่าชุดเนี้ยทำไมถึงเลือก ทำไมถึงได้ถามว่าทำไมถึงได้ใส่ชุดนั้นวันนั้นใช่ไหม ใช่ครับที่ผมไปเสิร์ช เอาจริงๆใช่ป่ะอันที่ 1 อากาศหนาวสภาเปิดแอร์เยอะ มันเลยต้องเป็น 3 piece นะอันที่ 1 อันที่ 2 คือถ้าจะไม่ผิดเป็นวันพุธแล้วใส่ไทยอื่นออกมาลูกสาวเดินมาหน้าห้องบอกแต่ดีวันนี้วันพุธต้องใส่สีเขียว ผมเลยเดินกลับเข้าไปเปลี่ยนสีเขียวไม่ใช่นะมันก็เราเลือกอะไรมันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสบายใจกับมัน แล้วก็เนคไทแต่ละเส้นหรือว่าอะไรที่จะใส่เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นเราก็ไม่ได้คิดมาก เพราะว่าของเราผู้ชายเนี่ยมันก็คือสีเทากับสีกรมมันก็มีไม่มากกว่านี้อาจจะมีสไตรป์ไม่มีสไตรป์มันก็แค่นั้นแต่เนคไทอะไรเงี้ยลูกสาวก็จะเป็นคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าวันนี้อยากให้ใส่เส้นนี้วันนี้เขาชอบเส้นนี้อะไรเงี้ยคือผมไม่คิดมากอยู่แล้วผมเหมือนกับว่าเป็นพ่อครัวที่ขอให้มีวัตถุดิบดีๆอะแล้วถึงวันนั้นเดี๋ยวผมปรุงของผมเองว่าผมจะเอาอะไรไม่เอาอะไรอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้มานี่ผมไม่ได้เอามาเองใหญ่แม่บ้านหยิบมาให้ผมบอกวันนี้มีถ่ายเกี่ยวกับเสื้อผ้าคุณไปหยิบเสื้อผ้าทุกอันที่ผมเห็นผมใส่อะทิ้งไว้ในรถแล้วหน่อยเดี๋ยวมาถึงนี่เดี๋ยวมาเลือกเองก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้แบบ mix and match ที่แบบต้อง proper ตามไกด์หรือว่าตามอะไรอย่างนั้นเอาที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับวันนั้นแล้วก็สบายใจมากกว่า แล้วก็อยู่กับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้ววัตถุดิบที่มันมีอยู่แล้วมาใช้ปรุงให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แค่นั้น มีสไตล์ไกด์แต่ว่าแนะนำหลักการของคุณทีมในการแต่งตัวเนี่ยสมมติแต่งตัวสไตล์แบบซาทูเรียลแล้วกันว่ามีสไตล์ยังไงบ้าง ถ้าถามอย่างนั้นในมุมอย่างนั้นผมรู้สึกว่าแบบ classic with a twist คือไม่ได้เป็นคนที่แบบแต่งตัวตะโกนให้แบบคุณมาดูฉันว่าฉันแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่มีเป็น basic item เหมือนกับผู้ชายทั่วไป แต่ว่ามันก็จะมีทวิสต์นิดหน่อยที่มันไม่ควรที่จะมาอยู่ด้วยกันแต่มันมาอยู่ด้วยกันได้อะเวลาคุณวาดสีน้ำมันเนี่ยคุณต้องวาดจากข้างหลังเข้ามาก่อนคือเวลาคุณวาดลงสีเนี่ยคุณจะไม่ลงสีอันที่อยู่ข้างหน้าคุณจะไปทำท้องฟ้าทำทะเลแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาอันนี้เนี่ยเหมือนกับเสื้อเชิ้ตกับไทที่ใส่
มันก็จะมีความ70-30อะไรของมันซึ่งมันเป็น ครับ คลาสสิกธรรมดา ครับ แต่ของผมก็สามารถที่จะบาลานซ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้คิดนะ ฮะ คือมันเป็นสิ่งที่สมองไม่ต้องคิดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ใจเอาออกมาอยู่ ครับผม ว่า classic with a twist มันเป็นยังไงครับก็เป็นชุดลำลองสบายๆนะครับที่ชอบใส่ชุดนี้ก็เพราะว่าชอบผ้าลินินนะครับเหมาะกับบรรยากาศเมืองไทยที่ร้อนนะครับส่วนลายของเสื้อเนี่ยก็ชอบมาตั้งแต่ตอนไปเที่ยวอิหร่านนะครับก็จะเห็นลายแพทเทิร์นที่อยู่ในเสื้อที่นั่นนะครับจนกระทั่งมาถึงอย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมครับอย่างวัฒนธรรมปราณากันของสิงคโปร์ของอินโดนีเซีย ก็เลยชอบเสื้อผ้าที่มันเป็นลายอารมณ์แบบตั้งแต่เปอร์เซียมาถึงปราณากันก็สะสม ไปที่ไหนลงพื้นที่ตามต่างจังหวัด แล้วก็เห็นเสื้อผ้าลายสวยๆไม่ว่าจะเป็นลายไทยลาย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ลายพี่น้องอีสานอะไรพวกเนี้ยก็จะซื้อเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใหญ่สบายแล้วก็ไม่รัดดีครับลุคที่ 2 ก็เป็นลุคสบายๆนะครับแบบเวลาที่เป็น smart casual เช่นไปงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติหรือเกี่ยวกับแฟชั่นทั่วไปนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นเสื้อคอปกที่เป็นโปโลแล้วก็มีเบลเซอร์1อันนะครับแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าแคชชวลสีน้ำตาลให้เข้ากันกับแจ็คเก็ตที่ใส่อยู่ โอเคครับก็ท้ายสุดแล้วกันก็อยากจะสอบถามคุณทิมหน่อยให้ช่วยสรุปหน่อยว่าโอเคสไตล์เจอร์นี่ของคุณทิมเนี่ยตั้งแต่ไฮสคูลจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ก็ยืดหยุ่น flexible แล้วก็เปิดรับ open แล้วก็สนุกกับมันก็ have fun ครับผม เป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะเราก็จะเหมือนกับเป็น canvas ของในเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็การที่จะใส่มา ครับผม ไม่ได้ strict ไปกับมัน หรือว่าไม่ได้ปิด แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบใส่เพราะโดนบังคับให้ใส่ ก็น่าจะเป็นการเดินทางที่ดี สรุปเลยว่าจริงๆแล้วก็สะท้อนมาอย่างที่คุณทิมบอกว่ายืดหยุ่น แล้วก็ท้ายมันก็ตรงกับการที่คุณทิมมีค่อนข้างจะเป็น left leaning พาร์ตี้ด้วยกัน ครับ กันอะไรอย่างเงี้ยผมชัดเจน ก้าวหน้า progressive ใช่ครับผมว่าวันนี้เราก็พูดคุยคุณทิมในแง่ของแง่มุมอีกมุมที่ไม่ได้ซีเรียสเกินไปนะ ใช่ หลายอย่างเรื่องสไตล์อะไรเงี้ย ใช่ เรื่องที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณทิมมีอินฟลูเอนซ์อะไรมาจากอย่างนี้บ้าง อ๋อ นะครับผม ยินดีที่ได้รู้จักกันนะกายเรา ครับผม อายุใกล้ๆกันเนาะแล้วก็ ครับ แบ็กกราวน์อะไรก็เหมือนกันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นข้าราชการ ใช่ ทั้งคู่อีกเหมือนกันอีกก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอกัน แล้วก็ต้องขอบคุณเด็กคอรัมที่ให้โอกาสมาพูดในสิ่งที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน privilege นะครับ ของเรา แล้วก็ privilege ได้ ของเรา คุยกันถึงเรื่องส่วนตัวด้วยเรื่องนโยบายด้วย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แล้วก็ ครับผม สไตล์ของตัวเองซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสถ้าจะเล่าที่ไหนถ้าไม่ได้มาเล่าที่เด็กคอรัมก็คงไม่มีโอกาสที่ไปพูดที่ไหนได้ ได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับคุณทิม ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสุดท้าย